มิชิแกนสั่นสะเทือนด้วยพายุเฮอริเคนมิชิแกนเนี่ยเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะเพราะปกติพายุเฮอริเคนจะเกิดในทะเลแต่พายุลูกนี้เกิดในทะเลสาบซูพิเรียซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่เกิดขึ้นเมื่อปี 2468 พายุลูกนี้ไปถล่มรัฐมิชิแกนสร้างความเสียหายเยอะมากทั้งบ้านเรือนอาคารร้านค้าโรงเรียนต่างได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากและเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าทั้งที่เป็นทะเลสาบน้ำจืดแต่ก็เกิดพายุเฮอริเคนได้ด้วยเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากที่ธรรมชาติสร้างปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาแสดงให้เห็นว่าธรรมชาตินั้นมีพลังมากจริงๆ